เกิดใช่ไหมครับในลำโพงนะครับเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับมีปัญหาไฟสูงใช้ได้ไฟต่ำใช้ไม่ได้ครับของรถฟอร์ดนะครับเซ็นเตอร์นะครับเก่านะครับปี2008เอาไปหลอดจะเป็นพวกนี้มีปัญหาขาดนะครับเป็นนี้เป็นหลอด12โวลต์นะครับ55 60ครับ60วัตต์ S4 นะครับมาเปิดให้ดูกันบรรยากาศนี่ไฟหลีติดนะครับไฟนี้จะไม่ติดนะครับไฟต่ำต่อไม่ติดนะไฟสูงจะติดหมดนะครับไฟสูงจะติดนะครับพอเห็นนะเห็นไหมเดียวออกนะครับพอดีขาดฝั่งซ้ายนะครับเอาชัดๆหน่อยต้องกดนะครับตัวนี้กดซ้ายขวานะกดนี้กดเพื่อจุกออกนะครับถ้าไม่กดจะไม่ออกนะตัวนี้นี่จะมีติ่งกดอยู่นะครับขาล็อกอยู่โอเคแล้วอันนี้เอาจุกออกเอาตรงๆนี่ถ่ายทางโน้นมาตัวนี้จะออกได้นะครับยางออกนะครับตัวนี้กดขาสปริงนะครับกดเลื่อนขึ้นนะครับเป็นสปริงล็อกนะครับล็อกหลอดหลอดลักษณะนี้นะครับหลอดไฟต่ำก็จะเป็นหลอดนี้นะครับที่ขาดอยู่นะครับมองด้วยตาเปล่าได้นะครับไฟสูงที่เป็นหลอดนี้ไม่ขาดนะครับหลอดที่ขาดคือหลอดนี้หลอดด้านบนนี้นะครับออสแลมนะครับออสแลมออสแลม2โวลต์นะครับเนี่ยตัวหลอดตัวนี้มองด้วยตาเปล่าได้เลยนะตัวนี้จะไม่ขาดนะครับเห็นมั้ยนะตรงนี้นะครับไม่ขาดครับไปที่ใส่มาครับใกล้ๆครับใส่ให้ตัวนี้ด้านบนนะครับถ้าเดินนะครับอยู่อย่างนี้นะครับขายด้านบนมันจะบังคับเข้าล็อกอยู่แล้วนะครับจะวางเข้าล็อกต้องเลยกดสปริงล็อกแล้วเลื่อนลงนะครับจะล็อกแน่นนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ยางยันระยะออกยางกันน้ำนะครับกดเข้าไปโอเคแล้วก็ใส่ขาเข้าไปครับมาลองเปิดอีกทีนะครับจะไม่ฝันจะหล่นโอเคครับใกล้ๆหน่อยเปิดแล้วนะครับติดแล้วนะครับตอนนี้โอเคเป็นรถตำรวจซิลนะเปลี่ยนหลอดโอเคครับก็บอกว่าที่นี่เกิดจะไปทานทุกไฟและทั้งเก่าใหม่ในการที่เปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถฟอร์ดเลนเจอร์เองนะครับสวัสดีครับ